บูสกายชาแนลเพิ่นมีกระปุกออมสินพยาชาติพยาเถาะปลอดหนี้เป็นคนดีมีคนนิยมนะครับอันนี้ราคา100แล้วก็ทอน1 บาทเท่ากับทอน1 บาทหยอดไปนะครับอันนี้ก็คือ99 บาทนะครับ99จ้าถอกับสร้างจองไปแล้ว4 อันมื้อนี้ผมก็สร้าง2 อันจ้าชาติสร้างอันนึงก็พยาเถาะล้อมให้ทั้งลูกทั้งเมียทั้งครอบครัวผมกับมีลูก2 คนผมก็สิให้ลูกสาวกับลูกชายเมียเด้นะครับบัดนี้ของเจ้าสร้างอันนึงเจ้าให้เมียเดียวติเจ้าคือมีเมียหลายอยู่เจ้าคือสร้างอันเดียวนึงให้ล้านน้อยให้ล้านน้อยครับพยาชาติว่าให้ล้านน้อยครับสร้างไปไว้ซื่อๆเนี่ยนะเพราะว่าสวยราคาเท่าไหร่จ่าพงราคา99 บาทปีนี้คอยตั้งใจ109 บาทนั่นปะถูกต้อง109 บาทว่าใครว่าพิษก็สั่นว่าพิษตัวว่าใครอยากอายย้อนหลังละพี่โอ้ยใครว่าพิษ109 บาทถูกต้องคอยตั้งใจสิออมเดือนแล้วก็กระปุก12 เดือนปีนี้ก็12 อัน12 อันครับผมกระปุกนึงห้วยได้หลายพันอยู่เนี่ยครับผมสิจักบาทกันแล้วแต่เพราะว่าปีนี้ไปจังก็ยังเสียนั่นก็อย่าไปตั้งไว้ได้หลายครับผมดีครับการออมนี่เป็นการดีกว่าหาเงินใหม่พี่น้องกู้ดีกว่าย่องส่งเสริมตกลงลดราคาแล้วจ้าให้เป็นพอขึ้นกำไรให้ไปเปิดขึ้นกำไรนี่ราคากับเปิดขึ้นต้องเห็นเป็นตัวอย่างให้ประชาชนชาวโลกได้รับรู้เจ้าขอโทษใครใช่ไหมขอโทษใครว่าถือเจ้าว่าผิดเนี่ยใครว่า99เจ้าบอกว่า109เนี่ยที่เปิดขึ้นให้ไปก็คือ99นี่เปิดขึ้นโปรดิวเซอร์เปิดขึ้นกำไรให้ไปท่อนไปก็เลยเหลือนี่เอาเปิดเอาเงินมาเยอะเท่าไหร่ก็เหลืออยู่99ใครว่าถือว่าสั่นถือแต่ว่าเพิ่นท่อนไปขอโทษใครแต่แม่เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้ทักษิณเบิ่งทำไมท่อนไปแล้วท่อนไปนี่เอาใบลอยมาซื้อเขาจีท่อนขึ้นมาบาทนึงเขาจีหยอดเป็นขวัญถุงขวัญออมสินครับกระซ้ำ100นึงอะไรแต่ว่าเพิ่มให้อีก10 บาทเพิ่มกับตกลงโอเคบาลานซ์ถูกทั้ง2คือหมายถึงว่าเจ้าอย่ามาหาเลี้ยงเจ้าของผิดกับเว้ยลุงน้องทักษิณเก่าไอ้นี่พี่น้องนี่ข่าวเข้ามาว่างนึงเฮาเว้าเรื่องหยังกับพญาเถาะเข้าไปเรื่องนี้แล้วเรื่องออมสินนี่แหละเรื่องออมสินการออมเมื่อสักครู่นี้เฮากับเว้าเรื่องการบ้านการเมืองการนับถือศาสนาไผ่ไต้ไผ่เหนือไผ่นั่นไผ่นี่นะครับพญาชาติเจ้าเบิ่งเอาเว้าข่าวเจ้าไปก่อนว่าถึงมาเขาเจ้าเด็กเขาที่3เจ้าบ่ต้องข่าวน้ำมูเรื่องข่าวนี่บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่ามีเต็มกระตักแต่ว่าเป็นห่วงแต่ว่าพี่น้องเฮาหลังจากที่มีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี50ซึ่งเพิ่นบ่พออกพอใจว่าสิไปแก้ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างครับที่ให้คำมั่นสัญญาบ่ว่าจะเป็นรถคันแรกรถคันแรกเดี๋ยวนี้จ่าพงคนจะมันออกรถคักออกรถแน่ตอนแรกเพิ่นตั้งเป้าหมายไว้ว่าเพิ่นสิจ่ายเบี้ยภาษีขึ้นให้กับรถคันแรกนี่หน่อยๆแต่ปรากฏว่าจนถึงสิ้นปีนี่สิมีถึง900,000คันเนี่ย80,000 กว่าล้านบาทที่จะต้องขึ้นภาษีให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนอยากได้ขึ้นภาษีก็เลยแห่กันไปซื้อรถปรากฏว่างบประมาณปี56ไล่กระทรวงเทียบกับเงินโครงการรถคันแรกใหญ่กว่ากระทรวงอันดับ1จ่าพงเจ้ารู้จักบ่ว่ากระทรวงศึกษาธิการได้งบประมาณเท่าใด400,000 ล้านกระทรวงมหาดไทย300,000 ล้านกระทรวงกลาโหมได้180,000กระทรวงการคลังได้170,000กระทรวงสาธารณสุขได้100,000ส่วนเฉพาะเนี่ยกระทรวงเล็กๆน้อยๆยังบ่ทันได้ทอโครงการนี้โครงการเดียว80,000 ล้านเนี่ยครับผม80,000 ล้านแต่จังไดก็แล้วแต่ครับผู้ที่ซื้อแล้วจะต้องครอบครองรถตั้งแต่วันที่จดทะเบียนกับสำนักงานขนส่งตั้งแต่มือจดได้ครับไปอีก1 ปีถึงจะขอรับขึ้นภาษีรถขั้นแรกได้ครับแต่ว่าเรื่องนี้ทำให้ใจหายใจความกับผู้ที่ซื้อรถคันแรกว่าสีได้จริงกรมสรรพสามิตในฐานะเจ้าภาพที่รับลูกมาจากรัฐบาลเพิ่นบอกว่าจะจ่ายคืนภาษีให้กับพี่น้องที่ซื้อรถคันแรกได้แต่ต้องครบปีและการจ่ายคืนก็ต้องมีเงื่อนไขคือต้องรถคันแรกจะต้องไปหาปีผู้นี้ถึงจะขายได้ซื้อมาแล้วหาปีจังสิขายได้เพราะฉะนั้นผมว่าคุยกับพี่ถนอมมาพี่ถนอมโครงการนี้มันสิเป็นไปได้บ่ล่ะมันสิบ่ปิดซะบอกว่าซั่นว่าปิดแน่นอนครับเพราะว่าบ่มีเงินในโครงการที่จะต้องดำเนินนโยบายรถคันแรกอีกต่อไปอันนี้ผมคาดการไว้นะครับพี่ถนอมว่าจะต้องปิดแน่นอนเพราะว่าเงินบ่มีแล้วครับพี่น้องรถมันเต็มถนนเดี๋ยวนี้ติดหลายกว่าหม่องอื่นรถไปจอดชิ่วไว้บักหลวงบักหลายนะครับแล้ววันนี้ข่อยกับบ่แน่ใจว่านักการเมืองนี่ไปมีเอียวไปสู้หกไปสู้เอียกับบริษัทขายรถเมืองไทยเมืองนอกบ่ข่อยกับบ่รู้เมื่อนั้นพาความจริงเมื่อวันเสาร์นะครับย้อนไปอีกจักหน่อยนะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับคุณสุเทพเว้าได้กินใจข่อยมาก
เพิ่นบอกว่าจังซี่ครับตอนคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกเนี่ยคุณท่าฤทธิ์เพิ่นเคยเป็นผู้รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ แล้วก็นำมาแจ้งให้คุณอภิสิทธิ์นะครับครับท่านครับคดีนี้ฟ้องได้เพิ่นอยากเอาใจนายนะคดีนี้ก็ฟ้องได้ครับนายครับว่าท่านว่าแต่บัดทุกมือนี่นะครับคดีนั้นฟ้องบ่ได้ว่าท่านว่าฝ่าเปลี่ยนสีได้บัดนี้มีกับเปลี่ยนทางคือกันแต่ปัจจุบันดันมาแจ้งข้อหากับคุณอภิสิทธิ์เสียเอง นะครับท่านทำในฐานะนายกรัฐมนตรีว่าท่านว่าบัตตะกี้บอกว่าเฮ็ดในฐานะนายกรัฐมนตรีท่านไม่ผิดหรอกแต่บัดทุกมือนี่เฮ็ดในฐานะนายกรัฐมนตรีสังขาคนผิดว่าท่านว่าคำเว้าสองคำที่เปลี่ยนไปออกจากปากคนคนเดียวแล้วก็การขจัดขัดขวางคุณอภิสิทธิ์มีอยู่ในทั้งเมืองไทยเด้สิไปเปิดเวทีพาความจริงกับมีเสือแดงแต่งกันไปห้องด่าตะโกนโบกเวกมีหอดเมืองนอกไปสกัดกันคุณอภิสิทธิ์สิไปบรรยายอยู่ที่เมืองนอกให้นักศึกษาที่สถาบันแห่งหนึ่งบ่จากบ่วิไลเพิ่นดอกแล้วก็มีนักศึกษาประมาณ 2-300 คนรอฟังการบรรยายจากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเจ้าฮู้บ่ว่าลูกน้องทักษิณแล้วก็ไปติดต่อกับซุ่มเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่ทางพุ่นแล้วก็มาบอกนักศึกษาว่าอย่ามาฟังเด้อว่าเดี๋ยวนี้เขาแจ้งความจับอภิสิทธิ์แล้วอภิสิทธิ์ตกเป็นจำเลยเป็นนักโทษเรียบร้อยแล้วว่าท่านว่าถ้านักศึกษายังดื้อดึงขืนจัดงานต้อนรับคุณอภิสิทธิ์เดี๋ยวสิเอาตำรวจมาจับแต่แล้วนักศึกษาก็บ่ยอมนักศึกษาบ่ยอมเขาก็ล้อถ่าคุณอภิสิทธิ์ไปในที่สุดคุณอภิสิทธิ์ก็ได้ไปบรรยายอยู่ที่ลอนดอนจนได้นี่แหละคือการขัดขวางคุณอภิสิทธิ์อีหลีนะครับแล้วก็พี่น้องที่รักและเคารพครับความเข้มแข็งเท่านั้นที่จะคงทนต่อทุกสถานการณ์ประหนึ่งเปรียบเสมือนผู้ผาที่ยืนท่าสายลมสายฝนแสงแดดการสึกกร่อนก็ไปตามกาลเวลาก็เป็นเรื่องธรรมชาตินั่นก็เป็นเรื่องของธรรมชาติครับเจ้าครับเจ้าถอครับอย่าปล่อยให้ทุกอย่างพังทลายสลายไปเพราะความอ่อนแอฝากก่อนนี้ให้กำลังใจคุณสุเทพและคุณอภิสิทธิ์ครับเจ้าถอครับครับบ้านในควายสิภาพไปทุนละทางศรีสะเกษคนบอกว่าความล้มเหลวของคนนี่เกิดขึ้นได้อยู่2 อย่างคืออย่างพญาชาติออกว่าไหมทำโดยบรู้จักคิดทำโดยบรู้จักคิดครับผมกับคิดโดยบรู้จักทำที่2 อย่างเท่านี้ครับผมไปบ้านในควายสิภาพไปไซระบาดโกงหอมแดงเจอซ้ำอีกรอบ2ลักสูญเสีย61 ล้านบาทมึงอย่าเจอบาทนี่นายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามครับประธานคณะกรรมการตรวจสอบการบริหารจัดการหอมแดงตามโครงการแก้ไขปัญหาราคาหอมแดง 2554/2535 เปิดเผยว่าได้มีรายงานต่อที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและมาตรการซอยเหลือเกษตรกรหรือเอิ่นเจ้าของว่าข้อช่อก่อถึงผลการติดตามโครงการแก้ไขปัญหาหอมแดง 2554/2555 จังหวัดศรีสะเกษครับรอบ2พ่อว่าหรือว่าพบว่านี่แหละครับมีการทุจริตเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งคาดว่าเป็นการร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและเกษตรกรโดยมีการแจ้งปริมาณรับซื้อหอมแดงที่เกิดจริงกว่าปริมาณที่เกษตรกรนำมาเข้าโครงการประสันพลวาพญพงศ์พญชาติแม่นครับทั้งนี้รายละเอียดการตรวจสอบกับพ่อว่ามีการจ่ายเงินค่ารับซื้อหอมแดงนี่222 ล้านบาทบาทตัวเลขมันคือสวยรู้แต่ว่า222 ล้านบาท222ครับ2ครับมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 3,466 ไร่ครับโดยซื้อหอมแดง 1.18 หมื่นตันแต่ปรากฏว่าองค์การคลังสินค้าหรือคส.แจ้งปริมาณรับซื้อหอมแดงเพิ่ม 1.86 หมื่นตันแจ้งขายเกินจริง 4,099 ตันคิดเป็นเงินที่ต้องจ่ายในราคากิโลกรัมละ15 บาทที่ทำให้รัฐต้องจ่ายเพิ่ม 61.5 ล้านบาทครับมีเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงแจ้งว่ามีพื้นที่ปลูกหอมแดงประสบภัยพิบัติและได้รับเงินซอยเหลือไปแล้วประมาณ912 บาทได้รับเงินซอยเหลือไปแล้วไร่ละ912 บาทแต่ปรากฏว่าหอมแดงนำมาขายในโครงการนี่ทำให้ได้เงินซ้ำซ้อนวสันพลวาได้พ่อใหญ่พงศ์จากนี้คณะกรรมการได้ลงไปตรวจสอบพื้นที่444 รายที่แจ้งว่าเก็บหอมแดงแต่เพราะว่ามีหอมแดงเพียง40-50 ไร่ที่เหลือเป็นโกดังว่างเปล่าว่าซานโอ้ยบอกเพื่อนเรื่องหอมแดงเนี่ยข่อยจื้อได้สมัยท่านอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีใส่เงินไปประมาณ1,000 ล้านแต่ว่าซอยเหลือพี่น้องที่ปลูกหอมเวลานั้นกิโลละ30 บาทแต่ว่ารัฐบาลชุดนี้ใส่เงินไป1,000 กว่าล้าน
หอมตกลงเหลือกิโลกรัมละ15 บาท ครับ ถือว่าหลวยถ้วยว่าสันใครว่ารวยถ้วยเด้ ครับ แล้วบัดนี้พี่น้องที่รักและเคารพครับบ่ว่าจะเป็นราคาเข่าการขายเข่าขายน้ำเนี่ยตั้งแต่กี้เขาเป็นแชมป์การส่งออกอันดับ1ของโลก ครับ แต่เดี๋ยวนี้ตกมาอยู่อันดับ3ลำดับความอู้ฟู่ของประเทศไทยความมั่งคั่งเนี่ยตั้งแต่กี้อยู่อันดับที่80ข่อยก็ว่ามันไกลคักแล้วแต่ทุกมือนี้นะครับล้นมาอยู่ลำดับ88ถือว่ารัฐบาลชุดนี้บริหารแย่ลงถ้าคุณณัฐวุฒิคุณจตุพรสิเถียงก็เถียงมา ครับ ถ้าดีขึ้นมันต้องอยุ79 78ขึ้นไปเรื่อย ครับ ๆแต่กันเลขล้นล่วงลงสิถือว่าแย่ลง ครับ แล้วบัดนี้ระวังเด้อครับอภิปรายในสภาถึงแม้ว่าฝ่ายค้านที่สู้บ่ได้แต่ว่าประชาชนหลายคนหูแจ้งตาใสเด้โอ้คุณอภิสิทธิ์พูดได้ชัดเจนสิริโชคพูดได้ชัดเจนคุณสุเทพพูดดี คุณจุลินทร์พูดดี ครับ เอาไปเอามาต่อไปนี่ถ้าเบิ่งเด้อรัฐบาลชุดนี้จะถือตรวจสอบจากปปช ถูกต้อง จะถือตรวจสอบจากปปชเพราะว่าจะเป็นราคาที่พยศเว้าถือใจก่อนครับราคาหอมแดงตก ครับ ต่ำโกงนะครับทุจริตนะครับ ครับ เพราะว่าจะเป็นราคาหอมราคายางพาราแล้วบัดนี้โกงการรับจำนำเขาเนี่ยโกงหอดเงินน้ำท่วมไผ่น้ำท่วมกระโกง ครับ แล้วบัดนี้การออกพาสปอร์ตให้คุณทักษิณ ครับ 4 ข้อเนี่ยรับรองว่าปปชตรวจสอบแน่ๆหนาวแน่ ครับ หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยังไม่เห็นใจบ้าง ครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องไปจบที่ศาล ครับผม ศาลสถิตยุติธรรมถึงแม้ว่าขบวนการทั้งหลายริ้วล่อของทักษิณจะออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าการพูดในสภาแต่ที่สุดต้องไปจบที่ศาลครับ ครับผม พี่น้องครับรัฐบาลชุดนี้ได้ฉายาจังไหนผมสิเลี่ยงลำดับบอกว่ามือเศร้านี่พี่น้องเฮาโทรมาให้ฉายาคือกัน แต่ผมเอาเป็นสื่อมวลชนที่เขาตั้งฉายาให้กับรัฐบาลชุดนี้จักหน้อยนะครับฉายารัฐบาลชุดนี้บอกว่าละครคนจน จะขึ้นหลอกแดกกับคนจน ครับ ปล่อยให้คนโง่ปล่อยให้คนโง่บ่ให้หูตาสว่างเอาแต่ความเท็จไปเว่าบ่ว่าสถานีโทรทัศน์สถานีสื่อมวลชนบางชนิดต้องตกเป็นเบี้ยเงินของทักษิณครับ DSI นี่พี่น้องเฮาให้ฉายาว่า DS เอาถ้าได้กูเอาถ้าบ่ได้กูบ่เอา อันนี้คือ DSI ทาริศเพ่งดิษตกเป็นจำเลยของสังคมแล้วก็ ทวินเปลี่ยนสีบอกมาแนะนำให้ทาริศเพ่งดิษลาออกซะบ่เหมาะสม ส่วนขับรัฐสภาได้ฉายาว่าซอมบี้สไตล์เป็นสมาชิกทำงานเพื่อนายทักษิณตัวนั้นสมาชิกสภานะครับเหมือนกับลัทธิวูดูนี่ผมกับบุหูจักพรรคเพื่อไทยได้ฉายาว่าแดงป๊อดนะครับคือบอทำตามที่สัญญาเอาไว้บอกว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขมาตรา112ทำให้กลุ่มแดงแป๊ดแดงอีหลีแท้ๆนั่น มีแดงป๊อดแดง แดงป๊อดนี่คือผิดหวังแดงแป๊ดนี่คือเป็นได้แค่แดงป๊อดเพราะว่าผิดหวังจากนโยบายส่วนประชาธิปัตย์ได้ฉายาว่าหล่อติดลมว่าท่านว่า ครับ ติดอยู่กับความขัดแย้งกับการชุมนุมเพราะว่าเพิ่นต้องเรียกร้อง เพราะว่าฝักฝ่ายนั่นแต้มสีให้ว่าเป็นฆาตกรจังไดครับ ครับผม เอาจบที่พรรคประชาธิปัตย์ฉายามันมีทั้งองค์กรอิส ครั ระ บผม มีหลายอย่างแต่ว่าทั้งกองทัพกองหยังกสิบ่ได้ให้ฉายาไป ค่อย เอาตำรวจได้จังหน่อย ครับ ตำรวจมันเป็น เอา มันเป็น เชิญ ตาฟัง เชิญ ตำรวจเพิ่นบอกว่าฉายาโผอิมพอร์ตว่าสั่นว่าเพราะว่าโผการแต่งตั้งทุกตำแหน่ง ครับผม ตำแหน่งนี้พี่ให้มา โอ้ เห็นชัดๆครับโอเคครับ ขันบ่มีไอ้ายกับบ่มีอีหยังครับเพราะ ครับ ว่าไอ้ายเป็นผู้เบิ่งแง่ อ้ายเป็นผู้ให้ ครับไอ้ายคือผู้ให้ครับ ครับ เอาขอ ค ข รั อ บบ คุณขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรับ ครับ ชม ผม ครับผมอยากฝากบอกพี่น้องแกนน้ำข้นเสือแดงหรือว่ากำลังสิไปแดงหรือว่าแดง ครับ สิ ผม เปลี่ยนใจครับอันแดงที่ได้กินนั้นโกงกระสร้างถ้าว่ากูได้กินน้ำอันพวกเจ้าได้กินน่ะมันเสียดเนื้อคางเคียงครับที่มันตกลงไป อันหัวน้ำมันเขาเอาไปแดกเบิดแล้วอย่าสิพากันโง่ไรข่อยเว่ามากข่อยสร้างมือสองคนบ้านข่อยแต่ว่าข่อย เนี่ย ข่อยลงไปนี่แหละข่อยยังสิไปจัดการมัน เป็นหยังข่อยคือเดกแดเนี่ยจ้าเถาะหูบ่ เอา หู ว่าไหม จะบอก จ้าเถาะหูบ่ บอก จ้าชาติหูบ่ พอแล้วแต่ พยาน จะ ข่อยบ่ได้เห็นอีกนะครับ เพ ไม่ ราะ ยั ว่าง เขากำลังลุกคืบไปสอกไปว่าเรียบร้อยแล้ว อ๋อ เดี๋ยวนี้ออกเป้ากับม่อมพี่น้องออกล่างสมอง ครับ ไปจัดอยู่ที่หนองคายแล้วก็เลื่อยไปจัดโต๊ะกิน200โต๊ะแต่ว่าเก็บเงินจากพี่น้อง ครับ เท่าจังหวัดเชียงใหม่ อืม นะครับออกจากหนองคายแล้วก็ไปเชียงใหม่เมื่อวันเสาร์เป็นหยังข่อยคือเอามาย่านบ่เห็นอีกมื้อนี้ขอเสนอภาษาอีสานวรรณคำคำว่าเข็ดแขวเข็ดแขวแปลว่าหยังพี่น้องไปเบิ่งหน้าจอนะครับ เคสแคล เข็ดแขว แปลว่าเสียวฟัน แปลว่าเสียวฟัน ภาษาอีสานวรรณคำพี่น้องครับ ผม ว่าอยากฉากแต่เวลาหักมาลัยว่าอยากไกลจากพี่น้อง เวลานั้นหากจนมา ครับ ผมจ่าพงศสารคามจ่าชาติเมืองขอนแก่นจ่าเถาะเมืองอุดรอำนาจไปจากไปพ่อกันไม่มืออื่นสำบาย สวัสดีครับ จังแม่นคุณเอาหายมีบุญย้ำได้กระโทเอิ้นกันแน่ที่เอละเนกไปจับกองนาหารนาหารไว้นาหารนาหารไหลฟอนก่อนหมูเลยไม่สิว่าเชยละฉันเลยบอกแค่ขอเตยอีกแน่สิฟ้อนเซินจะข่าวเตยเชิญผู้สาวผมยาวชุดดำสิงขนองลำ